จะมาอัปเดตต้นเพลาโกเนียมให้ดูนะครับหลังจากที่ลงปลูกไปประมาณ2อาทิตย์แล้วอันนี้น่าจะเกือบเต็มฟอร์มแล้วครับเรามาดูกัน2ต้นที่ลงปลูกไปแล้วก็ผมซื้อมาเพิ่มอีก2ต้นเพราะว่าเห็นเขาน่ารักดีก็ลงปลูกก็ไล่ๆเลี่ยกันครับสองอาทิตย์ลดน้ำแค่2ครั้งเองนะครับเพิ่งลดเพิ่มไปเมื่อวานก็ตกเฉลี่ยแล้วประมาณอาทิตย์ละครั้งเองครับเดี๋ยวต้องดูกันสักพักหนึ่งครับแต่ว่าโดยส่วนตัวถ้าประมาณนี้เหมือนก็ไม่ได้เลี้ยงยากอะไรนะครับถ้าวัสดุปลูกเราใช้เหมาะสมแล้วก็ลดน้ำเหมาะสมแต่ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าระยะยาวเป็นยังไงใบเขาก็จะมีขนมันอ่อนเด็ดให้ดูประมาณนี้ครับโอเคครับ